อทำสารคดีเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องเห็นวัตถุดิบมากมายที่เราไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นบางทีเราไปเจอวัตถุดิบแปลกๆอย่างเงี้ยโอ้เราก็เอ้ยนี่มัน Amazing อันนั้นเป็นความตื่นเต้นของเราจริงๆนะเวลาที่เราไปเจอสิ่งที่ถ้าเราไม่ได้ทำด็อกิเมนทารีเนี่ยเราไม่มีทางได้เห็นเลยบางทีเราก็อยากจะเอาที่เราเรียนจากเขาอ่ะเหมือนมาประกอบร่างเป็นคอลเลกชันให้เขานี่แหละชิมให้หน่อยว่ามันคืออาหารมันใช่ไหมใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ยืนยันตลอดก็คือว่าอะไรอร่อยก็คืออร่อยอ่ะถ้าไม่อร่อยเราก็คงต้องปรับอ่ะได้เหมือนกันนะทุกพิซซ่าเราไม่จะต้องมี1 EP ที่พี่ๆ3 คนทำอาหารก็ไม่เชิงว่าอยากทำอาหารนะแต่อาชีพเราคืออาชีพทำทหารทำอาหารไม่ใช่ทำทหารแล้วตอนเส้นทางส้มตำมันอาจจะไม่เหมือนสมุยอย่างสมุยเนี่ยเราเดินอยู่ในนั้นอยู่ในจังหวัดนั้นอำเภอนั้นแต่เส้นทางส้มตำเราเหนื่อยตอนคอลเลกทุกอย่างเราอัดเข้าไปในกระทะเขาเรียกอะไรในถาดใบหนึ่งเนี่ยเขางงแต่เราขนของเข้าไปแล้วอ่ะไม่ไหวไหมมันจับไม่ถนัดได้เทครับเขามาถามทุกคนเลยนะเธอจะมาตั้งแผงขายอะไรเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าเธอเป็นแม่ค้าอีกคนหนึ่งหรือเปล่าบอกอ๋อไม่หนูมาชั่วคราวมาเล่นๆเราได้อะไรบ้างในนี้เราได้ปลาส้มทอดปลาส้มทอดมาจากตลาดที่อุดรใช่ปลาส้มปลาสวายอันนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าอร่อยที่อุดรแล้วพอกินแล้วอร่อยไหมอร่อยเจ้านั้นดีไหมก็ดีนะแล้วก็จากที่เราได้ไปดูที่เขาทำหมูยอหมูยอเราก็ไม่ได้ใส่เขาบอกเราว่าเอาไหมเอาหมูยอที่ยังไม่นึ่งใช่ไหมหมูยอสดแล้วเขาก็มีการสั่งเราเรียบร้อยเลยว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยใส่ผักชีลาวแล้วก็เอาไปปั้นแล้วไปทอดของเฮียอร่อยกว่าคนอื่นยังไงทำไมเราถึงเปลี่ยนเจ้าไม่เคยได้เลยก็ไม่รู้สินี่พวกคืนนี้ผมก็ปรุงไว้แล้วน้ำตาลพริกผงชูรสกับพริกไทยแค่นี้แหละ16 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นแม่ใช่ไหมใช่ตั้งแต่รู้จักอาม่าไปออกกำลังกายด้วยกันนั่นแหละจริงๆแล้วเวลาแม่ซื้ออะไรให้กินไม่เคยรู้เลยเขาซื้อใครรู้จักกับอาม่ามีแต่ไอ้ตีพวกอ้วนมาออกกำลังกายหรือเอาของอ้วนมาให้กินอีกยังเป็นเจ้าเดียวที่ห่อใบตองมาเนี่ยมันก็มีหลายเจ้าอยู่แต่ทีนี้ว่าเขาจะเอาพวกพลาสติกเขาห่อเคลือบของไหนใช่ของเราไม่มีบัวมาชิมอร่อยลองตักไปกินเลยลองจินตนาการว่ามันมีผักชีลาวถ้ามีผักชีลาวจะอร่อยอยู่ถ้ามันเย็นเทคเจอร์มันต่างจากนึ่งยังไงคะพี่ปู่เอาไปวางมือใช่คนละเทคเจอร์อันนี้มันจะนุ่มนวลกว่านะ
แล้วก็ทอดอย่างนี้ผิวกรอบ ไปทอดอย่างปกติถ้ามันนึ่งแล้วไปทอดผิวมันไม่กรอบแบบนี้ละแล้วกินหมดจานเลยนะ จริงแล้วหมูตัวนี้เป็นหมูยอดิบปกติเขาจะเอาไปห่อใบตองแล้วก็ไปต้มนะคะแต่ว่าคนทำแนะนำว่าเอามาใส่กับผักชีลาว แล้วเอามาทอด อร่อยมาก แล้วอีกอันหนึ่งที่เราตื่นเต้นสุดๆ คือปลาร้าบอม ปลาร้าบอมคือกากปลาร้า ซึ่งปกติเขาจะต้องทิ้งแล้วนะ บางอันมันอาจจะไม่ได้ออกเพราะมันเป็นการทดลองของเรานะ ที่เราไปโรงงานที่เขาทำน้ำปลาร้า ไม่แต่ตั้งแต่เรา น้ำสามนะ แต่ตั้งแต่เราเห็นเราก็รู้สึกแล้วนะ จะตัดให้ดูนะ อ๋อ มันก็ก้างเยอะนี่มันจะเป็นแบบนี้ ไม่แต่เรารู้สึกเลยถ้าเอาไปทอดกรอบอะแก ไม่ได้หรอ ไม่ได้ กินไม่ได้มันก้างมันแข็ง เอาไปทอดมันเหม็นชาวบ้านเลย นี่น้ำลายไหลเลย นี่น้ำลายไหลจริงจังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จินตนาการแล้ว เหมือนมันปรุงรสมาแล้ว เหมือนเราเอากากปลาร้าอันนี้มาสับอีกทีใช่ไหม ใช่ ให้มันแหลกมาก เขา ขึ้น กลัวมันเข้มคอไง มันเป็นกรึ๊ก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 ไหม ใช่ มันก็ตัด แล้วว่า ก้าง มัน ออก เป็นก้าง แล้วด้วยมันต้มมาจนเปื่อยแล้วอ่ะไอ้ตัวก้างนั้นอ่ะมันก็เลยครันชี่เวลาเอามาทอด ตอนเราได้อ่ะฉันน่ะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไส้สาคูหรือว่าไส้ขนมโคอ่ะ อืม เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราปั้นเป็นก้อนเท่าไส้ขนมโคเลยแล้วกัน อันนี้ก็อร่อยนะ ดีมากเลยอะ ดีมาก ตัวกากปลาร้าเนี่ย มันจะมีเราเอาข้าว ข้าวเหนียว กับใบเขียวอ่ะของอะไรของมหาสารคามกับสกลเนาะ ใช่ เราเอาไปนึ่ง เสร็จแล้วเราก็หาวิธีเอาเศษ กาก ปลาร้าบอมที่มันไม่เป็นก้อนอ่ะเราก็ใส่เข้าไปเหมือนตอนเด็กๆเขาขาย โรยหน้าเหมือนเวลาที่เขาเอา ข้าวเหนียวปลาแห้ง ใช่ เหมือนปลาแห้ง แล้วก็มีเครื่องใน แต่อันเนี้ยยากมากเครื่องใน เหมือนกับโจทย์มันยากอ่ะ พอเรามากินเครื่องในหลาย ๆ เจ้าเราจะรู้เลยเนาะบางเจ้าที่เขาทำได้ดีเนี่ยแปลว่ามันไม่มีกลิ่นสาบเลย คือเรารัดขั้นตอนนิดนึงเพราะว่าตอนที่เราทำเราเวลาน้อยมากแล้วสถานที่คือไม่มีน้ำอ่ะไม่เอื้อเลย เราก็เลยต้องไปซื้อเจ้าที่แบบ ต้มมาแล้ว คือเรื่องราวมันยังไงทำไมพี่ถึงไม่ได้อยู่กับพี่ปูพี่แอมล่ะ จริงๆแล้วเป็นเพราะเราไม่มีหน้าที่ทำกับข้าวทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้ไปซื้ออะไรเนี่ย เราจะเป็นคนไปซื้อ แต่คราวนี้เราเมื่อกี้ไปกับรัฐนะไปซื้อพวกของชำไปซื้อพวกผัก ได้หมดแล้วนะใช่ไหมแต่สิ่งที่เราไม่ได้เลยเป็นไฮไลท์เลย ที่จะทำให้รู้สึกว่ารอบเนี้ยมีการทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็คือ เราจะทำเขาชื่ออะไรลาบขมลิ้นเสือร้องไห้ แต่ว่าเรามัวแต่ทำประกอบครัวเขากลับบ้านไปแล้ว วัตถุดิบคืออะไรพี่ที่ อะไรนะ ที่จะหาวัตถุดิบอะไร เราจะหาลิ้นวัวผ้าขี้ริ้วขอบกระด้งนู่นนี่เสือร้องไห้ ดีขมเขาเรียกว่าเพี้ยขมอำลำจริง ๆ พี่ก็ไม่รู้หรอกนะนี่จดมา ก็จะต้องไปซื้อตามนี้ แต่เขาเน้นว่าเป็นไปได้ไหมให้ไปซื้อเจ้าที่ต้มแล้วสะอาดแล้ว เพราะว่าถ้าทำในตลาดมันต้องใช้เวลาเนาะเราก็เลยถามลูกค้าใช่ไหมที่เขามาตลาดเมื่อกี้เขาก็บอกเราให้ไปตลาดที่ชื่ออะไรนะบ้านดูแล้วเมื่อกี้เราก็มีตะกล้องคนหนึ่งอยากกินโจ๊กเราอาจจะแวะกินโจ๊กแล้วไม่บอกเขา แค่นี้จ้ะแต่ลิ้นไม่มีนี่ลำบากเลยเพราะว่าต้องใช้ลิ้นแล้วอีกร้านไหนใช่ไหมแต่พวกที่ต้มแล้วนี่มีอะไรบ้างมีทุกอย่างอ๋อมีทุกอย่างยกเว้นลิ้นค่ะ พี่ไม่เอา3 ถุงเลย50 บาท2 ถุง 40 เอง3 ถุง 50 พี่ว่าพี่ซื้อไปไม่รู้เขาจะใช้ได้ป่ะเอาไป ได้ครับไปลองดูได้ครับพี่ ให้ไปด้านนั้นซ้ายมือแบบกินได้เลยกินได้เลยแค่ต้มแล้วตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดลิ้นวัว นี่เรากำลังตามหาลิ้นวัวแล้ว เรากำลังตามหาเอาจริงๆนะตามหาร้านต้มลิ้นต้มเครื่องในถ้าร้านที่เขาบอกว่าใหญ่แล้วใช้ได้
ไอ้ที่เราซื้อมาทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราจ่ายเงินเลยก็ได้นะครับ1,100ทำลาบ1 จาน เราก็วิ่งตามหาลิ้นตั้งนานได้จานนี้ขึ้นมา อันนี้เฟิร์นบอกอร่อย ปูอันนี้นะสำหรับลาบ แล้วเราก็แอบมีพวกเครื่องเคียงนะ มีพริกลาวย่าง มีหอม มีกระเทียม หอม ย่าง กระเทียม แล้วก็เราทำแจ่วด้วย แต่เป็นแจ่วขมกับแจ่วธรรมดา ซึ่งกว่าจะได้แจ่วขมมา ก็เพิ่งเข้าใจนะ คือเราอะไปกับรัฐ แล้วเราก็ไปตลาด เขาก็จะมีขวดตั้งอยู่เหมือนขวดซีอิ๊วอะ อ่า แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นกลมๆ เหมือนคล้ายๆกับเวลาแอมแกล้งเพื่อนอะตอนเด็กๆอะเอาลูกโป่งแล้วอัดน้ำแล้วเอาไปปาไซส์เท่านั้นเลยนะ เราก็เลยถามว่าเราจะไปทำลาบขม เขาก็บอกว่าให้ซื้อ ไอ้ก้อนเนี้ยแหละ ก้อนเนี้ยคืออะไร มันคือไส้หรือเปล่า ไอ้ที่ห่ออยู่อะ คือไม่รู้ว่าเขาห่อหรือว่ามันควักออกมาจากร่างกายวัว น่าจะเป็นส่วนนั้นน่ะ แล้วเขามัดเลย ใช่ไหม ใช่ ก็คืออันเนี้ยเขาบอกให้ซื้ออันนี้ไป ใช่ แล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วดีล่ะคะ เขาบอกดีอยู่ในขวด เอาเพี้ยเขาเรียกอะไรนะ เพี้ยขมอำลำคืออะไร อันนี้เพี้ยนี่ค่ะ เพี้ยกับดีเหมือนกันไหม คนละอย่าง อันนี้สดไหม ไม่มีมีแต่แบบ อ๋อในรอบนี้จะไม่มีแบบสด อย่าง จิ้มเนื้อวัว แล้วก็ไม่เชื่อเขานะ จริง ๆ ดีในหัวเรามันต้องเป็นแบบ เป็นดีอ่ะเข้าใจป่ะเป็นมาจากร่างกายอ่ะ ต้องไปบีบเอง ปรากฏว่ามีคนเดินมาซื้อขวดเนี้ยมันมีขวดเล็กกับขวดใหญ่ แล้วเขาซื้อขวดใหญ่ก็ถามเขาว่า อันนี้คือดีเหรอคะเขาบอกใช่ค่ะ อันนี้อร่อยสุด ยี่ห้อนี้อร่อยสุด แล้วเหรอ แล้วเขาบอกว่าเวลาใส่เป็นหยดก็พอ ต้องคนอีสานแถวนั้นน่ะเล็กคอมเมนต์นะฉันถึงจะเชื่อนะไม่ใช่แม่ค้าเล็กคอมเมนต์นะแล้วเรามีอะไรอีกแล้วเรามี ส้มตำ แต่ว่าเราไม่อยากทำส้มตำแบบที่คนพื้นที่กินทุกวัน ตอนแรกไอเดียเราคืออะไรมะยงชิด มะยง ปลา ชิด ร้า เพราะว่ามะยงชิดเพิ่งออกนะครับ ใช่ เราก็คิดว่าในตลาดน่าจะมี แต่พึ่งมากเลย คือยังไม่มาไม่ถึงจอไอ้ยยังมาไม่ถึง มัน บน early มาก เราก็เลยไปได้อะไรนะ ร้านข้าง ได้ชมพู่ ชมพู่เพชร ชมพู่เพชร ๆเขาบอกโอ้โหอร่อยมากกรอบมาก แต่อาหารพวกนี้อ่ะเราไม่สามารถเรียกได้ว่ามันเป็นฟิวชั่นนะ เพียงแต่มันคิดในรูปแบบใหม่ว่าไหม ก็เอาวัตถุดิบณตอนนั้นเนี่ยเราเอามาลองปรับใช้ อร่อยถ้าตำแล้ว อันนี้ตำปลาอันนี้เขาเรียกว่าชมพู่ปลาร้าใส่ข้าวคั่ว อ๋อสักหน่อยอย่างนี้นี่ แบบอร่อยนะ ยกขึ้นนี้ก็ได้ เก่งใหญ่เลย อันนี้เป็นเครื่องในเนื้อ แม่ไปกินเนื้อแซ่บๆดิ้นมึงไงดิ้น แล้วอันนี้ปลาส้มบูดอนเด้อ ได้ตัวไหนทางนี้ ปลาส้มหยิบจิกเลยจิก เขาบอกอร่อยไหม อร่อย เขากินจนหมดถาดเลยนะเขาชอบอะไรบ้างอ่ะเขาตำชมพู่ปลาร้าแล้วเขาก็ชอบไอ้นี่ด้วยปลาร้าบอม ใช่ใช่ กับข้าวเหนียว เหมือนพอคนหนึงชิม แล้วก็เรียกอีกคนมาชิม ตอนแรกเขินๆน่ะ เออ จะเป็นทุกที่ป่ะที่สมุยตอนแรกชวนก็ไม่กินนะแต่ตอนหลังก็มาเป็นทีม เป็นความแฮปปี้ในการแบบเหมือนกับทำงานกลุ่มร่วมกับเขาอะเคยไปดูพวกคอนเสิร์ตหรือโอเปร่าไหม
มันมีริงไซด์อ่ะเรารู้สึกว่าเวลาเราไปทำสารคดีอย่างเงี้ยไปเจอชาวบ้านไปเจอวัตถุดิบอ่ะเราอ่ะโคตรเอ็กซ์คลูซีฟเลย เหมือนเราคิดว่าเราไปช่วยชาวบ้านนั่นจริงไม่ใช่นะ จริง ๆ เรารู้สึกว่าความเอ็กซ์คลูซีฟเนี้ยเขาช่วยเราให้เราเป็นเอ็กซ์คลูซีฟ เขาช่วยเราให้ได้ความรู้ที่แท้จริงมากขึ้น ได้ความแบบสลัดสลวยเนาะ จริงๆแล้วความประทับใจนะเวลาที่เราไปเนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างดี ทุกที่ ทุกที่ที่ไปแม้กระทั่งในตลาด ซึ่งเราไม่รู้จัก ถึงบางทีไม่ได้แจ้งเขาก่อน ใช่พอเขารู้ว่าเราทำอะไรอ่ะเรารู้สึกว่าเขายินดีที่จะเล่าให้เราฟัง ซีซั่นแรกอาจจะยากนะเพราะไม่มีตัวอย่างไปให้ป้าดูป้าไม่เข้าใจว่าอ๋อเธอจะติ๊กตอกเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีตัวอย่างนะป้ารู้สึกว่าหูพวกนี้มันบ้าว่ะช่วยมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเทศบาลทุกเทศบาลเลยสังเกตว่าเขาเข้าใจความบ้าของเรา เราก็เลยรู้สึก อัน ว่า นี้จะให้เราไปตั้งเตาในตลาดได้ นอกจากเลิฟสตอรี่แล้วก็รู้สึกว่าเอ็กซ์คลูซีฟจริง ๆเลยแค่นั้นที่อยากบอก